ประโยครักเด็ดๆหนึ่งประโยคที่จะทำให้เจ้าสาวเราหัวเราะค่ะรักแท้ที่สุดเลยหนูอยากจะถามพี่รักว่าพี่รักคิดว่ายังไงพี่แต้วถึงมั่นใจที่จะแต่งงานกับพี่รักคนนี้คะก็ดูแลแต้วมาตลอดครับดูแลแต้วมาเป็นอย่างดีตลอดครับตลอดเวลา13ปีครับแต้วถึงมั่นใจครับบอกรักเพื่อนหนูสื่อภาษาได้ไหมฉันรักเธอบอกไอ้นี่แล้วก็กำลังเฮโยพูดมาเยอะแล้วเนอะหลายประตูแล้วประตูนี้ให้ทำท่าบอกรักละกันค่ะอันนี้เลยละกันครับรักแต้วที่สุดเลยครับถ้ามีเพลงที่พี่จะมอบให้เจ้าสาวนะคะพี่อยากมอบเพลงอะไรให้แล้วหนูขอท่อนนึงเอาเป็นเพลงชื่อเพลงเดียวก็พอเป็นรักเธอไปทุกวันครับไหนๆก็จะแต่งงานแล้วแบบขอแบบฟิตๆหน่อยละกันแสดงความแข็งแรงนิดนึงมือนะวิทย์มือไม่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาแค่นี้ก็ได้ค่ะเยอะไปเดี๋ยวจะประตูอะไรครับพร้อมไหมคะเอาให้มันหนักๆเลยหนูบอกก่อนก็ได้เพลง WAA เบาๆช่วยหน่อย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 เราอยากได้ยินบอกรักเจ้าสาวแบบไม่ใช้ไมโครโฟนให้เจ้าสาวได้ยินรักแต้วที่สุดเลยครับไม่ได้ยินเลยอ่ะรักแต้วที่สุดเลยครับThe real
จ้าสาวเขาเป็นคนขี้เล่นนะครับชอบแกล้งก็คืออยู่ด้วยกันแล้วไม่เบื่อเลยครับวันๆก็เดี๋ยวก็แกล้งกันเล่นกันตลอดครับซึ่งทำให้มันไม่น่าเบื่อในชีวิตนะครับสิ่งที่ประทับใจในตัวรักนะคะสำหรับแต้วก็คือรักเป็นคนที่สม่ำเสมอก็คือวันแรกที่รู้จักกันเขาเป็นยังไงวันนี้เขาก็คือเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะเขาอะมีความที่เหมือนพ่อของเราคือสิ่งดีๆทัศนคติดีๆที่หนูเห็นเวลาพ่อทำให้แม่อะค่ะอันนี้ก็คือรักเขาเป็นอย่างนั้นนะคะขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะดลบันดาลให้น้องทั้งสองนะคะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขความเจริญตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะผมขออวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุขสำเร็จสมจินตนาปรารถนาให้ครอบครัวของบ่าวสาวและพ่อแม่นั้นมีความสุขความเจริญทำอะไรยิ่งขึ้นไปขอสัญญากับแซวว่าจะเป็นสามีที่ดีทำหน้าที่สามีไม่ขาดตกบกพร่องจะเป็นพ่อของลูกที่ดีครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าแซวจะเป็นแม่ที่ดีของลูกผมได้ครับค่ะสำหรับแซวนะคะก็แซวจะทำหน้าที่ภรรยาที่ดีแล้วก็ปฏิบัติตัวเป็นภรรยาที่ดีให้กับรักเวลาแซวพูดอะไรก็จะถนอมน้ำใจรักให้มากขึ้นค่ะขอให้ลูกทั้งสองมีความสุขความเจริญในชีวิตคู่แค่นี้ค่ะ This is what we ให้ทั้งคู่นะคะอยู่เป็นจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะแล้วก็มีความสุขใช้ชีวิตคู่ให้อย่างมีความสุขแล้วก็มีน้องที่น่ารักไวๆนะจ๊ะ